สวัสดีครับผมสามารถรอสกุลแพทย์แผนไทยสาขาเภสัชกรรมครับวันนี้วันที่29กรกฎาคมพศ2558ครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำยาแก้ไอ Hi I am Samad Law School Herb Specialist from Bangkok Today July 29 2015 I am showing you how to make medicine for coughing เรามีมะนาวนะครับแล้วก็เกลือนะครับก็ง่ายๆนะครับก็ผ่ามะนาวครับผ่ามะนาวนะครับเสร็จแล้วก็เกลือนะครับหยอดลงไปนะครับแล้วก็ทาลงหน่อยนะครับตอนนี้ก็เกลือเริ่มจะละลายนะครับพอเกลือละลายแล้วนะครับเราก็บีบเข้าปากแค่นั้นเองครับบีบเข้าคอเข้าโดยตรงในตรงที่คอเลยนะครับเท่านั้นเองครับไม่กี่นาทีก็หายครับwe have just salt and lemon just cut it in half and then put the salt onto lemon wet it until it melt then place it direct to your throat and that's all simple and then about 10 minutes your coughing will be gone good luck bye